สวัสดีครับทุกท่านกลับมาเจอกันอีกครั้งในวิดีโอพิเศษตอนที่ 3 ของการพรีวิวตัวเกม City Skyline 2 นะครับซึ่งในคราวที่แล้วเนี่ยเมืองของผมก็ได้มีทั้งการปรับปรุงและขยายพื้นที่มีเพิ่มระบบขนส่งมวลชนอย่างเช่นรถไฟและรถเมล์ด้วยส่วนระบบเศรษฐกิจในเมืองก็มีการเติบโตมาเรื่อยๆสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดู EP ก่อนหน้าเนี่ยก็สามารถย้อนไปดูกันก่อนได้เลยนะครับผมก็ต้องบอกตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าตัวเกมเพลย์ทั้งหมดที่เห็นกันอยู่เนี่ยคือจะมาจากตัวเกมที่ยังเป็นเวอร์ชัน Pre-Release อยู่ที่ตัวบิลอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก่อนที่เกมจะเปิดให้เล่นได้ทั่วไปนะครับและฟุตเทจเกือบทั้งหมดก็จะมีการเร่งความเร็วคลิปอยู่ที่ประมาณ 200% เพื่อให้ตัววิดีโอเนี่ยมันมีความกระชับมากขึ้นนะครับเรามาลุยกันต่อเลยดีกว่าตอนนี้เมืองของเราก็ได้เข้าสู่เลเวล 9 เรียบร้อยแล้วซึ่งใน Milestone นี้จะได้รับรีวอร์ดพร้อมกับมีการปลดล็อกในส่วนของโซนการค้าแบบหนาแน่นสูงแล้วก็มีขีดจำกัดในการกู้เงินที่ได้ถูกขยายเพิ่มขึ้นมานะครับก่อนที่จะเริ่มขยายเมืองผมก็จะพาทุกคนมาดูรายละเอียดในส่วนของวิทยาลัยในเมืองกันก่อนนะครับที่ในตอนนี้เนี่ยมันมีจำนวนคนที่เรียนเต็มความจุไปแล้วตัวเกมก็ได้บอกนะครับว่าระยะเวลาการสำเร็จการศึกษาจะขึ้นอยู่กับระดับประสิทธิภาพของตัวอาคารในที่นี้ผมจะทำการอัปเกรดตัวอาคารเพื่อขยายความจุพร้อมกับส่วนของห้องสมุดด้วยนะครับซึ่งค่าประสิทธิภาพจะบอกว่ามันค่อนข้างสำคัญนะแต่จะไม่จำกัดแค่เฉพาะเซอร์วิสนี้เท่านั้นแต่ยังรวมไปถึงเซอร์วิสประเภทอื่นๆเช่นบริษัทและร้านค้าต่างๆอีกด้วยเพราะว่ามันจะส่งผลกระทบหลายด้านเลยสำคัญที่สุดคือทำให้ผู้คนในเมืองมีความสุขมีสุขภาพที่ดีและมีระดับการศึกษาที่เหมาะสมกับสถานที่ทำงานนั้นๆด้วยนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นลานฝังกลบขยะและศูนย์รีไซเคิลนะครับที่ในตอนนี้ตัวลานฝังกลบก็ใกล้จะเต็มความจุแต่ก็จะมีแพลนที่จะสร้างในที่ใหม่ๆเพิ่มเติมอีกนะแต่ในที่นี้ผมก็จะทำการอัปเกรดและเพิ่มจุดรวบรวมขยะอันตรายแล้วก็โรงเก็บขยะเข้าไปนะซึ่งก็จะเป็นการเพิ่มความเร็วในการจัดการขยะนะครับจริงๆในจุดนี้สามารถปรับขนาดพื้นที่ตัวลานขยะได้ด้วยนะอย่างในตอนนี้จะมีการปรับขยายพื้นที่ออกมาเล็กน้อยแต่พื้นที่นี้ก็จะไม่พอแล้วเดี๋ยวก็ได้เวลาทำจุดใหม่นะครับถัดไปผมก็จะเริ่มทำการจัดโซนพื้นที่กันต่อนะครับซึ่งในพื้นที่นี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่ต่อเนื่องมาจากสวนสาธารณะขนาดใหญ่ที่อยู่ใจกลางเมืองนะเดิมทีพื้นที่ส่วนนี้เคยเป็นโซนอุตสาหกรรมมาก่อนแต่ปัจจุบันก็ได้ทำการย้ายออกไปเรียบร้อยแล้วนะส่วนนี้เคยตั้งใจอยากให้มันเป็นย่าน CBD อีกจุดหนึ่งแต่เนื่องจากพื้นที่ส่วนนี้พวกโรงเรียนประถมและวิทยาลัยเนี่ยมันยังไม่ครอบคลุมเท่าไหร่ก็เลยต้องปรับรูปแบบการใช้พื้นที่ใหม่เล็กน้อยโดยจะมีการแบ่งพื้นที่บางส่วนเอาไว้เป็นโรงเรียนประถมและวิทยาลัยซึ่งทั้งสองก็มีการพื้นที่ไว้อีกส่วนหนึ่งไว้เผื่อรองรับการอัปเกรดในอนาคตอีกด้วยแล้วบริเวณด้านหน้าของวิทยาลัยผมก็จะมีการลงโซนพื้นที่การค้าและสำนักงานด้วยเช่นกันนะครับจุดนี้จะเป็นพื้นที่ริมแม่น้ำนะครับจะมีการทำทางเดินและตกแต่งพื้นที่เพื่อเพิ่มความสวยงามจริงๆบิลในช่วงของ Milestone นี้ก็จะเน้นไปที่การปรับปรุง City Service ต่างๆที่อยู่ในเมืองเป็นหลักแต่ก็มีการอัปเกรดโซนพื้นที่ไปบ้างในบางจุดเช่นกันนะครับตอนนี้เมืองของผมก็เข้าสู่เลเวล 10 เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งในเลเวลนี้ก็คือ Small City นะครับสำหรับใน Milestone นี้จะมีการปลดล็อกโซนอาคารสำนักงานแบบหนาแน่นสูงให้ได้เลือกใช้แล้วนะครับพร้อมกับนโยบายของเมืองเพิ่มเติมอีก 3 อย่างตามที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้เลยนะครับในแท็บ Development ก็จะมีการใช้แต้มเพื่อปลดล็อกตัวเลือกไปหลายอย่างอยู่นะ ส
สำหรับในส่วนนี้ก็จะมาอัปเกรดตัวอาคารสารกลางกันนะครับก็จะมีการอัปเกรดทั้งสำนักผังเมืองแล้วก็ศาลไปพร้อมกันทีเดียวเลยผลลัพธ์ที่ได้ก็คือจะมีอัตราการก่ออาชญากรรมและค่าใช้จ่ายในการปรับระดับอาคารที่ลดลงอีก 5% นะครับเดี๋ยวจะมาดูรายละเอียดตัวอาคารและผู้คนกันแบบใกล้ๆดีกว่าคือจะเห็นว่าตัวโมเดลอาคารเนี่ยมันมีรายละเอียดที่มากขึ้นและสเกลที่ดูมันมีความสมเหตุสมผลกว่านะครับตอนนี้ผมก็ลองสุ่มกดดูชาวเมืองมาคนหนึ่งก็จะมีการแสดงข้อมูลแบบพื้นฐานสถานะการเงินและสถานที่ทำงานนะครับทีนี้ผมลองมากดดูที่อีกคนหนึ่งก็จะเห็นว่าคนนี้ทำงานที่เดียวกันกับคนแรกเลยแต่รู้สึกว่าจะมีค่าความสุขไม่เหมือนกับคนแรกซึ่งค่าตัวนี้เนี่ยแหละที่จะมีผลกระทบประสิทธิภาพของบริษัทด้วยเช่นกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกคนหนึ่งกันบ้างดีกว่าคนนี้ก็จะเป็นพนักงานส่งของนะครับแล้วในตอนนี้รถก็ติดไฟแดงอยู่แต่ผมอยากให้ทุกคนสังเกตตรงรายละเอียดตอนขับรถอยู่นะจะเห็นว่ามันมีแอนิเมชันที่ละเอียดขึ้นจริงๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นน้องหมา2ตัวที่กำลังเดินข้ามถนนพร้อมกับเจ้าของที่กำลังจะพาไปที่สถานีรถไฟนะครับที่ในตอนนี้เจ้าของก็เป็นคนไร้บ้านและไม่มีงานทำนะครับตัวขบวนรถไฟในภาคนี้ก็ดูดีขึ้นนะพวกรางรถไฟนี่ค่อนข้างมีรายละเอียดที่ดีกว่าภาคแรกนะครับที่จุดนี้จะมีการสร้างสะพานเพิ่มอีก1 แห่งที่จะอยู่นอกเมืองนะครับจุดนี้ก็จะเป็นการเชื่อมต่อไปยังพื้นที่ที่อยู่อีกฝั่งของเมืองรูปแบบของสะพานก็จะเป็นแบบสะพานโค้งแบบนี้เลยนะครับภาพรวมเมืองของผมในตอนนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับถัดไปก็จะเป็นการขยายอาณาเขตเมืองเพิ่มเติมที่รอบนี้ผมจะเปิดท้ายทั้งหมด39ส่วนโดยมีค่าใช้จ่ายในการเปิดท้ายทั้งหมดก็อยู่ที่ประมาณ2 ล้านในแผนที่ผมวางไว้ก็จะมีการขยายพื้นที่ออกไปอีก3ส่วนใหญ่ๆตามที่เห็นบนหน้าจอในตอนนี้เลยนะครับตัวนี้ผมก็จะมาสร้างตัวอาคารสำนักงานบำรุงรักษาส่วนสาธารณะกันนะครับซึ่งในตอนแรกผมก็เคยมีความคิดที่จะสร้างอยู่แล้วแต่ก็ติดปัญหาในเรื่องของเงินที่ผมอยากจะบาลานซ์เมืองแบบไม่ให้มันติดลบจนมาถึงตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เหมาะสมที่จะสร้างได้แล้วนะโดยผมจะสร้างติดอยู่ข้างๆกับตัวอาคารศูนย์บำรุงทางพร้อมกับมีการอัปเกรดตัวอาคารกันอีกเล็กน้อยนะครับมาที่ในส่วนที่เป็นชานเมืองกันบ้างนะครับสำหรับในส่วนนี้เองก็จะมีการสร้างสนามฟุตบอลและสระว่ายน้ำชุมชนพร้อมกับลานจอดรถไว้รองรับผู้คนที่จะมาใช้บริการนะครับสำหรับพื้นที่กิจกรรมแบบนี้จะเป็นในรูปแบบของกีฬานะครับส่วนถัดไปผมก็จะมาทำการปรับปรุงทางแยกบริเวณใกล้ๆกันกับโซนอุตสาหกรรมกันนะครับโดยจะเปลี่ยนเป็นแบบสะพานข้ามแยก1จุดแล้วก็ทางแยกต่างระดับอีก1จุดตามที่เห็นบนหน้าจอนี้เลยนะครับหลังจากนี้ผมก็จะปล่อยให้ทุกท่านดูไทม์แลปส์ในการสร้างในส่วนนี้ไปแล้วกลับมาเจอกันอีกครั้งในส่วนถัดไปกันนะครับ
กลับมากันต่อกันที่ในส่วนของพื้นที่ที่อยู่ทางทิศตะวันตกของเมืองกันนะครับสำหรับจุดนี้เองก็จะมีการขยายพื้นที่ที่ต่อเนื่องมาจากโซนอุตสาหกรรมแต่อันนี้จะเป็นชุมชนใหม่เพิ่มมาอีกแห่งของเมืองนะครับผมก็จะมาทำการวางผังถนนในส่วนนี้จากนั้นก็จะเริ่มทยอยลงโซนพื้นที่ทีละส่วนโดยอิงตามดีมานด์และความเหมาะสมของพื้นที่ด้วยนะครับสำหรับในจุดนี้ผมก็จะมีการสร้างทางแยกต่างระดับเพิ่มอีกจุดหนึ่งที่จะอยู่ทางตอนใต้ของเมืองนะครับตำแหน่งและรูปแบบก็จะมีลักษณะแบบนี้เลยตามที่เห็นอยู่บนหน้าจอนะครับคือในส่วนนี้เนี่ยมันมีพื้นที่ที่ค่อนข้างชันและมีความยุ่งยากในการสร้างอยู่พอสมควรเลยนะครับจากนั้นก็จะเป็นในส่วนของการขยายพื้นที่เพิ่มเติมกันต่อนะครับโดยในจุดนี้ผมก็จะกำหนดให้เป็นพื้นที่ที่อยู่อาศัยซะส่วนใหญ่และส่วนที่เหลือก็จะเป็นส่วนของโซนเกษตรกรรมนะครับมาดูในส่วนของโปรดักชันของเมืองกันนะครับจะเห็นว่าจะมีการแสดงรายละเอียดผลผลิตในแต่ละประเภทที่ค่อนข้างหลากหลายโดยจะมีการแบ่งออกเป็น3กลุ่มใหญ่ๆก็จะมีวัตถุดิบหรือสินค้าที่มีตัวตนและสินค้าที่ไม่มีตัวตนนะครับจากนั้นผมก็จะมาทำโซนเกษตรกรรมเพิ่มเติมอีกนะครับโดยในจุดนี้จะอยู่ทางทิศใต้ของเมืองและอยู่คนละจุดกับโซนเกษตรกรรมที่ผมเคยได้สร้างไปในตอนแรกนะครับส่วนใหญ่ผมก็จะเน้นไปที่อุตสาหกรรมที่จำเป็นต้องสร้างในโซนที่เหมาะสมกับการเพาะปลูกก็จะมีพวกไร่ธัญพืชไร่ฝ้ายแล้วก็สวนผักนะโดยจะแสดงเป็นไฮไลท์สีเขียวอ่อนแบบที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้เลยนะครับส่วนถัดไปก็จะเป็นการสร้างมหาวิทยาลัยกันนะครับโดยตำแหน่งที่จะสร้างก็จะอยู่ตรงบริเวณจุดบรรจบของคลองที่ได้เคยขุดไปก่อนหน้านี้นะตามที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้เลยนะครับขนาดพื้นที่ของมหาวิทยาลัยในภาคนี้คือมันค่อนข้างใหญ่อยู่พอสมควรเลยผมก็เลยแนะนำว่าควรมองหาพื้นที่กว้างๆและมีความราบเรียบนิดนึงน่าจะดีกว่านะครับจากนั้นผมก็จะย้ายมาทำในส่วนของบริเวณด้านหน้าของอาคารกันต่อโดยที่ในจุดนี้ก็จะเป็นเหมือนกับสวนสาธารณะเลยผมก็จะมีทำทางเดินพร้อมกับการตกแต่งพื้นที่นะครับ จ
ถัดไปก็จะเป็นการสร้างโรงเผาศพกันนะครับตำแหน่งที่ตั้งจะอยู่บริเวณใกล้กับฟาร์มป่าไม้ตามที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้เลย โดยจะเป็นโรงเผาศพแห่งแรกของเมือง พร้อมกับมีการอัปเกรดความสามารถเพิ่มเติม อย่างการขยายห้องเย็นและเพิ่มเตาเผาศพนะครับ หลังจากเสร็จในส่วนของโรงเผาศพถัดไปผมก็จะข้ามมาที่ฝั่งหนึ่งของแม่น้ำที่อยู่ทางทิศเหนือของเมืองในส่วนนี้ผมก็จะมาสร้างตัวโรงไฟฟ้าหลักของเมืองกันนะครับซึ่งแต่เดิมจะเป็นการซื้อไฟฟ้าจากนอกเมืองส่วนประเภทของโรงไฟฟ้าที่ผมได้เลือกไว้ก็จะเป็นโรงไฟฟ้ากังหันก๊าซนะครับก่อนที่จะเริ่มต้นสร้างกันผมก็จะทำการปรับระดับพื้นที่ให้มันราบเรียบก่อนเพื่อที่จะได้ง่ายต่อการจัดการนะครับจากนั้นก็จะทำการวางตัวอาคารโรงไฟฟ้าลงไปนะครับตำแหน่งที่ตั้งของโรงไฟฟ้าก็จะดูจากลักษณะของพื้นที่และทิศทางลมเป็นหลักนะครับระหว่างที่ผมกำลังทำในส่วนนี้ตัวเมืองของผมก็เข้าสู่เลเวล 11 เรียบร้อยแล้วซึ่งในเลเวลนี้ก็คือ Big City นะครับโดยใน Milestone นี้นอกจากการขยายวงเงินการกู้เงินก็จะไม่ได้มีของปลดล็อกอะไรเป็นพิเศษอีกแล้วนะครับหลังจากได้วางตัวอาคารโรงไฟฟ้าไปผมก็จะทำการวางผังถนนในส่วนนี้ต่อเลยซึ่งในส่วนนี้ก็จะเป็นเขตอุตสาหกรรมทั้งหมดเลยพร้อมกับมีลานฝังกลบขยะเพิ่มอีก2จุดเพราะว่าส่วนนั้นมันพื้นที่มันไม่เพียงพอต่อการสร้างแล้วผมก็เลยต้องมีการสร้างพื้นที่ใหม่เพิ่มเติมเพื่อรองรับการเติบโตของเมืองนะครับแล้วทั้งโรงไฟฟ้าและลานฝังกลบขยะก็จะมีการเผื่อพื้นที่บางส่วนไว้เพื่อรองรับการอัปเกรดตัวอาคารในอนาคตอีกด้วยนะครับส่วนถัดไปก็จะเป็นการสร้างทางแยกต่างระดับเพิ่มเติมอีก1แห่งที่จะอยู่ในฝั่งเดียวกันกับโรงไฟฟ้านะครับรูปแบบทางแยกต่างระดับก็จะเป็น Clover Stack จะเห็นว่าการสร้างทางแยกในภาคนี้จะดูมีความยืดหยุ่นและมีความสมจริงมากขึ้นนะครับจากนั้นก็จะเป็นการเพิ่มเสาไฟฟ้าส่องสว่างของถนนพร้อมกับทำการเชื่อมสายไฟฟ้าแรงสูงเข้ากับตัวโรงไฟฟ้านะครับและเนื่องจากว่าสายไฟฟ้าของภาคนี้มันมีการจำกัดความจุไว้ด้วยทั้งแบบสายไฟแรงต่ำจะอยู่ที่80เมกะวัตต์และสายไฟแรงสูงก็จะอยู่ที่400เมกะวัตต์นะครับผมแนะนำว่าให้สร้างสายไฟแรงสูงไว้หลายๆเส้นและสถานีไฟฟ้าย่อยกระจายไว้หลายๆที่เพราะจะได้ไม่เกิดการคอขวดนะครับจากนั้นผมก็จะกลับมาทำในส่วนของเขตอุตสาหกรรมกันต่อเลยโดยจะเป็นการโซนพื้นที่ผสมระหว่างโรงงานทั่วไปคลังสินค้าและสำนักงานขนาดเล็กนะครับพร้อมกับ City Service แบบพื้นฐานอย่างสถานีดับเพลิงและสถานีตำรวจนะครับในจุดนี้ผมก็จะมาสร้างตัวสถานีตำรวจขนาดใหญ่ของเมืองกันนะครับผมก็ได้มีการเตรียมพื้นที่ไว้รองรับอยู่แล้วอาจจะติดกับแนวถนนที่ผมเคยได้สร้างไปก็มีการปรับผังอีกเล็กน้อยเพื่อให้มันสามารถสร้างตัวอาคารได้นะครับต่อไปก็จะเป็นในส่วนของการอัปเกรดโซนพื้นที่เพื่อให้มันมีการสร้างอาคารสูงในเขตใจกลางเมืองนะครับโดยผมจะทำการทยอยอัปเกรดไปทีละจุดตามความเหมาะสมของพื้นที่นะก็จะมีทั้งแบบโซนที่อยู่อาศัยการค้าแล้วก็สำนักงานนะจากนั้นก็จะมาสังเกตดูผู้คนที่กำลังทยอยย้ายเข้ามาอยู่กันและการเติบโตของเมืองไปเรื่อยๆนะครับ
ต่อไปก็จะเป็นการสร้างโรงพยาบาลขนาดใหญ่กันนะครับเนื่องจากว่าตัวคลินิกที่ผมเคยสร้างไว้ในเมืองเนี่ยก็เริ่มที่จะไม่เพียงพอต่อความต้องการของเมืองละโดยผมจะสร้างทับพื้นที่ที่เป็นโซนที่อยู่อาศัยเดิมที่อยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนมัธยมและอยู่ห่างจากสถานีรถไฟไม่มากเท่าไหร่นะครับพร้อมกับมีการสร้างสนามบาสเกตบอลที่จะอยู่ด้านหลังของโรงพยาบาลอีกด้วยเช่นกันนะครับเสร็จจากในส่วนของโรงพยาบาลแล้วผมก็กลับมาที่พื้นที่อีกฝั่งที่อยู่ตรงทิศเหนือของเมืองกันอีกครั้งหนึ่งในส่วนนี้ก็จะเป็นการขยายพื้นที่เพิ่มเติมโดยจะเน้นไปที่โซนที่อยู่อาศัยเป็นหลักพร้อมกับ City Service แบบพื้นฐานที่จำเป็นนะครับตอนนี้เมืองของผมก็เข้าสู่เลเวล 12 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยรีวอร์ดที่ได้รับก็จะมีตามที่เห็นนี้เลยนะครับ หลังจากนี้ผมก็จะปล่อยให้ทุกคนดู Time Lapse ในการสร้างในส่วนนี้ไปนะครับ สำหรับในส่วนนี้ก็จะเป็นการสร้างท่าเรือขนส่งสินค้าหลักของเมืองกันนะครับ โดยที่ตั้งของท่าเรือนั้นจะอยู่ในเขตอุตสาหกรรมของฝั่งที่เป็นตัวเมืองหลัก อย่างที่ผมได้เคยบอกไปในวิดีโอคราวที่แล้วว่าเขตอุตสาหกรรมนี้จะมีการพัฒนาเป็น2ช่วง โดยในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่2แล้วนะครับ จากนั้นผมก็จะมีการสร้างและกำหนดเส้นทางเดินเรือด้วยเช่นกันนะครับ
มาที่ในส่วนของการสร้างสถานีรถไฟใต้ดินกันนะครับแต่ก่อนที่จะสร้างตัวสถานีเนี่ยก็ต้องมีการสร้างดีโปกันก่อนนะเช่นเดียวกันกับรถไฟแบบทั่วไปนะครับซึ่งตัวดีโปผมก็ได้มีการสร้างไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยที่ตั้งก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำสายหลักที่มีทั้งโรงไฟฟ้าอุตสาหกรรมและโซนที่อยู่อาศัยบริเวณรอบนอกของเมืองนะครับสำหรับตำแหน่งของตัวสถานีก็จะเน้นสร้างในพื้นที่ที่มีคนอาศัยอยู่หนาแน่นมีความพลุกพล่านและผ่านเฉพาะจุดสำคัญเป็นหลักโดยภาพรวมของเส้นทางก็จะเป็นลักษณะแบบที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้เลยนะครับสำหรับเส้นทางสามารถสร้างได้ลึกถึง50 เมตรเลยทีเดียวและตัวสถานีเองก็สามารถอัปเกรดเพิ่มในส่วนของร้านค้าได้ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับภาพรวมของเมืองในตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างพอใจอยู่นะอย่างในหน้าจองบประมาณของเมืองที่ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีรายรับมากกว่ารายจ่ายและยังไม่มีการกู้ยืมเงินรายได้ส่วนใหญ่ก็จะมาจากการเก็บภาษีส่วนรายจ่ายก็จะมาหนักที่ค่าบำรุงรักษาของ City Service และมีการอุดหนุนเงินให้กับกลุ่มคนบางกลุ่มด้วยนะครับถัดไปก็จะเป็นหน้าจอแสดงภาษีที่จัดเก็บได้โดยจะมีการแบ่งประเภทเป็นแบบที่เห็นบนหน้าจอนี้เลยจะเห็นว่าผมได้มีการปรับระดับการจัดเก็บภาษีที่ไม่เท่ากันคือเราปรับอัตราภาษีได้ถึงระดับประเภทสินค้าและบริการที่ต้องการได้แบบละเอียดสุดๆต่อไปผมก็จะพาทุกท่านมาดูอินโฟวิวของเมืองกันนะครับโดยจะเริ่มต้นกันที่โครงข่ายระบบขนส่งมวลชนในเมืองกันก่อนคือสามารถเปิดปิดแสดงเส้นทางเดินรถและสัญลักษณ์ต่างๆได้เลยอินโฟวิวถัดไปจะแสดงชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนที่อาศัยในเมืองที่ในตอนนี้ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะครับส่วนข้อมูลอื่นๆก็จะมีทั้งเกี่ยวกับการท่องเที่ยวไปรษณีย์ค่าความสุขความมั่งคั่งความพร้อมของสถานที่ทำงานที่มีการแบ่งเป็นระดับการศึกษามลพิษที่สามารถแสดงได้ทั้งแบบทางอากาศทางดินทางเสียงแล้วก็ทางน้ำนะครับระบบไฟฟ้าและประปาที่สามารถแสดงปริมาณการใช้ไฟฟ้าและน้ำของแต่ละอาคารได้ ต่อไปจะเป็นการพรีวิวตัวเมืองที่ผมได้ทำไปในวันนี้นะสุดท้ายนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณทาง Paradox Interactive อีกครั้งที่ได้ให้ผม Early Access ตัวเกมภาคใหม่นี้ด้วยนะครับตัวเกมก็จะเปิดให้เล่นพร้อมกันในวันที่ 24 ตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับเฉพาะแพลตฟอร์ม PC ผ่าน 2 ช่องทางอย่าง Steam และ PC Game Pass ของ Microsoft สำหรับในส่วนของคอนโซลนั้นผมเห็นทางทีมงานเขาได้ประกาศออกมาแล้วนะครับว่าได้เลื่อนออกไปเป็นปีหน้าแล้วก็รอติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับท่านใดมีคำถามหรือมีข้อเสนอแนะอะไรก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับในคลิปนี้ก็อาจจะมีจุดที่พลาดไปผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องกันไว้ด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะและพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ